สวัสดีครับผมชื่อนาทีนะครับและวันนี้ผมมีเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสพบเจอเหมือนกับผมและเพื่อนๆเรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับศาลเจ้าเก่าแก่ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ย้ำเลยนะครับว่าไม่มีอยู่ในแผนที่และมันก็ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะหาเจอได้ง่ายๆต้องบอกตรงๆเลยครับว่าผมกับเพื่อนๆที่ได้แวะไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติเพื่องานวิจัยของพวกเราก็ไปเจอเข้าโดยบังเอิญและศาลเจ้าแห่งนี้มันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับและเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเราได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ครับขอให้ทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้แต่สำหรับพวกผมที่ได้เจอบอกเลยว่ามันไม่ได้สนุกอย่างที่เล่าไปแน่นอนครับเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมและเพื่อนๆได้ตัดสินใจเดินทางไปสำรวจสถานที่ในชนบทเพื่อทำงานวิจัยจนเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวมันเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเล่ากันว่ามีวิญญาณสิงอยู่พอฟังแล้วพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นและอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้านี้มากๆเพราะชาวบ้านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่น่ากลัวมากพวกเราเลยตัดสินใจเดินทางไปสำรวจเพื่อค้นหาความจริงด้วยกันเมื่อเรามาถึงหมู่บ้านที่ว่าซึ่งก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบและมีบรรยากาศที่น่าอยู่ผู้คนในหมู่บ้านมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นมิตรแต่เมื่อเราถามถึงศาลเจ้าชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้กลับแสดงท่าทางแปลกๆดูกล้ากลัวๆที่จะพูดถึงศาลเจ้านี้และบอกเราว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ศาลเจ้าเพราะเชื่อว่ามีสิ่งชั่วร้ายสิงอยู่ที่นั่นโอ้ยพวกเอ็งมาจากไหนกันล่ะเนี่ยถึงได้ไปอยากลองดีกันที่ศาลเจ้านั้นใครเขาอยากจะเข้าไปกันเตือนแล้วนะว่าอย่าได้เข้าไปใกล้เลยเดี๋ยวมีอะไรตามกลับไปจะหาว่าไม่เตือนไม่ได้นะมันน่ากลัวมากขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณลุงถ้ารู้ว่าทำไมมันถึงน่ากลัวก็อาจจะไม่กลัวมันก็ได้นะ ระหว่างที่ผมกำลังถามคุณลุงคนหนึ่งเกี่ยวกับศาลเจ้าซึ่งคุณลุงคนนี้ก็เป็นคนที่เล่าถึงศาลเจ้าได้มากที่สุดแล้วเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งพอเราหันไปมองก็ปรากฏว่าเป็นคุณยายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาอย่างเงียบๆพอคุณลุงได้เห็นว่าคุณยายคนนี้เดินเข้ามาก็รีบบอกให้พวกเราไปคุยกับคุณยายคนนั้นแทนที่จะมาคุยกับเขาซึ่งผมกับเพื่อนๆก็ได้มารู้ทีหลังว่ายายแกชื่อยายจันครับพวกเราได้เจอกับยายจันหญิงสูงวัยที่ท่าทางยังกระฉับกระเฉงที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นอย่างดียายจันเล่าให้เราฟังว่าศาลเจ้าแห่งนี้เคยเป็นที่บูชาเจ้าแม่นามหนึ่งที่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อของท่านตรงๆนะครับแต่หลังจากที่มีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่อร่วมๆเกือบจะ50 ปีก่อนศาลเจ้านี้ก็ถูกทิ้งร้างและไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลยโหเกือบจะ50 ปีแสดงว่ายายอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเหรอครับตอนนั้นยายก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นแหละก็เห็นและรับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างในหมู่บ้านก็มีคนรุ่นยายเหลือกันอยู่ไม่กี่คนแล้วล่ะตอนเนี้ยยายจันเริ่มเล่าว่าในอดีตมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าพร้อยเป็นลูกสาวของพ่อใหญ่คมหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยนั้นเธอเป็นคนสวยมากๆเป็นที่ชื่นชอบของชายหลายคนที่ยังโสดในหมู่บ้านแต่พร้อยกับเลือกที่จะไปมีสัมพันธ์ลับๆกับช้างที่จู่ๆก็หายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเวลาร่วมเดือนจนเรื่องที่พร้อยเป็นชู้กับช้างถูกเปิดเผยก็ได้เจอกับร่างของช้างในป่าใกล้กับศาลเจ้าช้างถูกสังหารโดยภรรยาของเขาเองที่เป็นญาติฝ่ายหญิงของพ่อใหญ่คมนาคภรรยาของช้างทนไม่ได้ที่สามีมีชู้กับหญิงอื่นพ่อใหญ่คมพยายามที่จะปกป้องลูกสาวแต่ก็ถูกทำร้ายจนสาหัสในเวลาต่อมา
นาคที่ตั้งตนเป็นศาลเตี้ยจัดการกับคนที่ทำร้ายตัวเองให้เจ็บช้ำใจก็ได้ร่วมมือกับพวกที่ตัวเองจ้างวานจัดการจบชีวิตของพร้อยที่ในเวลาต่อมาได้ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในศาลเจ้าและเพราะเรื่องราวนี้เองที่เป็นที่มาทำให้วิญญาณของพร้อยยังคงอยู่ในศาลเจ้าไม่สามารถไปสู่สภาวะสงบได้ผมกับเพื่อนๆที่ได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วก็รู้สึกหดหู่มากครับเพราะในสมัยก่อนการตั้งตนเป็นศาลเตี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยในตอนที่บ้านเมืองยังไม่ได้มีความเจริญขนาดนั้นแม้แต่ในยุคปัจจุบันบางพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญแม้จะพัฒนาไปบ้างแล้วแต่ก็ยังมีการทำแบบนี้กันในหลายพื้นที่เพียงแต่ไม่ได้เป็นข่าวออกไปก็เท่านั้นเองการเดินทางไปยังศาลเจ้านี้เป็นไปด้วยความลำบากแต่โชคดีที่ยายจันยอมมากับพวกเราด้วยพวกเราต้องเดินทางผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยหญ้าสูงและเถาวัลย์ที่พันรอบตัวจนเดินลำบากเมื่อเรามาถึงศาลเจ้าก็ได้เห็นว่ามันเป็นโครงสร้างไม้ที่เก่าแก่และมีรอยแตกหักที่เห็นได้ชัดบรรยากาศรอบๆศาลเจ้าทั้งมืดและเต็มไปด้วยความเงียบที่ชวนให้วังเวงทำให้สถานที่นี้ดูน่ากลัวและลึกลับมากครับขณะที่ผมกับเพื่อนๆกำลังเดินสำรวจรอบศาลเจ้าเราก็ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆที่ทำให้เรารู้สึกขนลุกกันตลอดเวลาเดือนแฟนของผมที่เป็นคนมีเซนส์ก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างและเห็นภาพหลอนของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นพร้อยเดินอยู่ในศาลเจ้าพงเพื่อนสนิทของผมเองก็เห็นเงาดำในกล้องถ่ายภาพที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่รูปถ่ายที่ถ่ายออกมาสำเร็จแล้วกลับไม่มีเงาดำนั้นซึ่งพงก็ยืนยันหนักแน่นมากว่าเขาไม่มีทางที่จะโกหกอย่างแน่นอนส่วนผมเองขณะที่เดินเข้าไปในศาลเจ้าผมก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและรู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเราอยู่เพื่อนของผมอีกคนนั่นก็คือลินซึ่งมีความเชื่อเรื่องวิญญาณและมีความเชื่อว่าตัวเองสามารถสัมผัสหรือรับรู้เกี่ยวกับพลังงานเหนือธรรมชาติได้ก็เริ่มแสดงอาการแปลกๆเธอเริ่มพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอเองและคำพูดนั้นก็เต็มไปด้วยความโกรธและความทุกข์ทรมานเรารู้ทันทีว่าเธอถูกวิญญาณเข้าสิงแล้ววิญญาณของพลอยที่ถูกสังหารกำลังใช้ร่างของลินเพื่อสื่อสารกับพวกเราเธอพูดถึงความเจ็บปวดและความแค้นที่เธอมีต่อคนที่ทำให้เธอต้องพบจุดจบแบบนี้ใครที่มันทำให้กูต้องเป็นแบบนี้ใครมันพูดได้มึงใช่ไหมมันเป็นใครพวกมึงรู้ใช่ไหมในตอนนั้นสถานการณ์นี้ทำให้เราทุกคนหวาดกลัวและไม่รู้จะทำยังไงต่อยายจันที่มากับพวกเราด้วยก็รีบเข้ามาช่วยลินด้วยการท่องคาถาอะไรบางอย่างก่อนจะเอามือแตะไปที่หน้าผากของลินและก่อนที่ยายจันจะบอกกับพวกเราว่าเราคงต้องทำพิธีขอขมาและปลดปล่อยวิญญาณของพร้อยเพื่อให้เธอได้รับความสงบรวมทั้งขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตและขอให้วิญญาณได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานแล้วทำไมต้องเป็นพวกเราด้วยล่ะครับพวกเราไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะพวกเองไม่เกี่ยวแต่ข้านี่แหละเกี่ยวเพราะข้าเป็นหลานของน้าพร้อยเองตลอดเวลาหลายปีที่ข้ามีชีวิตจนถึงตอนนี้ก็ไม่คิดจะทำพิธีจนได้เห็นว่าน้าพร้อยทุกข์ทรมานแบบนี้ถึงผมกับเพื่อนๆจะไม่ได้มีความสามารถหรือรู้ว่าต้องทำพิธียังไงและไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยแต่พวกเราก็ตัดสินใจที่จะช่วยยายจันครับยายจันเล่าให้เราฟังถึงพิธีกรรมที่ต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้ซึ่งประกอบไปด้วยอาหารที่พร้อยชอบดอกไม้9ชนิดธูปเทียนและของในพื้นที่ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณอีก3อย่างนอกจากนี้ยังต้องมีการสวดมนต์และอธิษฐานเพื่อขอขมาและขอให้วิญญาณได้รับความสงบ
เราเริ่มต้นด้วยการจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้ตามที่ยายจันขอให้ช่วยเมื่อเราวางเครื่องเส้นไหว้ลงแล้วเริ่มสวดมนต์ซึ่งยายจันเป็นคนเริ่มสวดลินก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ดังขึ้นรวมไปถึงเสียงฝีเท้าที่เหมือนมีคนเดินผ่านไปผ่านมาซึ่งเสียงนี้พวกเราได้ยินกันทุกคนเลยครับก่อนที่พวกเราทุกคนจะได้เห็นร่างเงาของชายหญิงคู่หนึ่งที่ปรากฏขึ้นในศาลเจ้าร้างผมยอมรับเลยว่าผมแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลยครับพวกเราเริ่มรู้สึกถึงความกลัวและกังวลแต่ก็พยายามข่มความกลัวไว้เพื่อให้ดำเนินพิธีต่อไปได้ขณะที่เราสวดมนต์และอธิษฐานผมรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากศาลเจ้าเป็นพลังงานที่เย็นเฉียบและหนักหน่วงมันไม่ได้มีคลื่นพลังอะไรที่เรามองเห็นได้ด้วยตาแต่เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกซึ่งทำให้ผมแน่ใจและเชื่อมากๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่มันเกิดขึ้นจริงและส่งผลลัพธ์ออกมาจริงๆขณะที่เราวางดอกไม้ลงที่หน้าศาลเจ้าเสียงสะอื้นก็ดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆจนพวกเราขยับตัวเข้ามาใกล้กันด้วยความกลัวนาพลอยวันนี้หนูได้มาขอขมาและมาช่วยปลดปล่อยแล้วขอให้นาพลอยกับน้าช้างอโหสิกรรมและอย่าเครียดแค้นต่อคนที่ทำกับน้าทั้งสองคนอีกเลยนะไปสู่สุคติเถอะนะคะนาพลอยคำพูดของยายจันทำให้มีลมวูบใหญ่พัดมาจนพวกผมถึงกับตกใจที่มีเหตุการณ์ทางธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวด้วยแบบนี้ยายจันบอกว่าเป็นเพราะพวกเราอธิษฐานด้วยความจริงใจเลยทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเสียงสะอื้นที่ดังอยู่ก็หยุดลงทันทีบรรยากาศรอบๆศาลเจ้าเงียบสงบอีกครั้งยายจันขอบคุณพวกผมที่ช่วยทำพิธีและช่วยกันส่งแรงอธิษฐานให้กับพลอยกลับไปแล้วพวกผมจะทำบุญให้อีกนะครับแต่ว่าถ้าจะขอให้ยายจันมาเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของเรายายจะสะดวกไหมครับต้องบอกว่างานวิจัยของผมกับเพื่อนเปลี่ยนจากเรื่องการสำรวจธรรมชาติมาเป็นเรื่องความเชื่อก็เพราะได้เจอกับศาลเจ้านั้นและยายจันเลยครับทุกๆอย่างที่ผมกับเพื่อนได้เจอคงต้องบอกตรงๆว่าผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆกับเรื่องผีหรือวิญญาณแต่ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าประเทศของเราต่อให้ตอนนี้จะพัฒนาไปไกลแค่ไหนผมเองคนหนึ่งก็ยังมีความเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่มีเรื่องราวความลึกลับเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เราไม่รู้ครับตัวผมเองที่ปัจจุบันได้ทำงานด้านนี้ถ้าได้เจอกับอะไรแปลกๆหรือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออีกก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับสวัสดีครับ